ครับเรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้านะครับเพื่อสนับสนุนในการแข่งขันที่เปิดการแข่งขันของเราวันนี้นะครับเพื่อจะได้ชมการแข่งขันต้องบอกว่าอย่างที่ผมได้พูดไว้ว่าเป็นการแข่งขันเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการโมโนคอร์สไทยของเรานะครับวันนี้นอกจากผมตู่พรเทพลายเบญจรงค์แล้วนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่บรรยายการแข่งขันนะครับยังได้รับเกียรติจากท่านกำนันตำบลอำเภอเมืองนะท่านเจ้าพลพันพิมพ์ซึ่งอยู่ด้านข้างของผมตรงด้วยนะตรงนี้นะครับและวันนี้เช่นเดียวกันวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันของเราครับท่านพรศักดิ์เจียรนัยครับท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับผมนะฮะต้องขออนุญาตนะครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยก็ได้เดินทางมาเรียบร้อยนะครับถึงตรงจุดนี้นะครับพร้อมทั้งคุณสาวิตรีวงศ์สวรรค์ครับท่านผู้จัดการแข่งขันรายการ FMSCD Thailand Motocross นะครับพร้อมกันนี้นะครับเรายังมีในส่วนของภาคเอกชนนะครับที่ร่วมให้การสนับสนุนนะครับท่านผู้จัดการแผนกกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับคุณชยากรทองดีครับและบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับผู้แทนจากผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องอิเดมิสึคุณธีระอัมพันธ์พิทยาครับนอกจากนั้นนะฮะเรายังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดนะครับในตำแหน่งโปรดักสเปเชียลิสต์บิสโตนมอเตอร์ไทยแลนด์นะครับคุณพุทธินัทสินทรัพย์ครับและบริษัทคอมโมโตจำกัดครับเอเชียแปซิฟิกเทคนิคอลเรสซิ่งแมเนเจอร์มิสเตอร์อเล็กซานโดคาลิฟีครับและถัดไปนะครับคุณสุพัฒน์จำปางามนายสนามของเราครับและแน่นอนที่สุดนะครับความยิ่งใหญ่ของสนามซินวล็อกเลยนะครับยังได้รับเกียรติจากคุณณรงค์กองกัลยานะครับท่านประธานใหญ่เฮียใจแอนบริษัทใจแอนร็อกกรุ๊ปและบริษัทในเครือครับพร้อมทั้งศรีภริยาของท่านนะครับคุณแสงเทียนกองกัลยาครับท่านประธานใหญ่ซอสเทียนบริษัทใจแอนร็อกกรุ๊ปและบริษัทในเครือนะครับพร้อมทั้งคุณปิยบุตรกองกัลยากรรมการผู้จัดการนะฮะหรือว่าคุณยอดจากบริษัทซินวล็อกนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับยังได้รับเกียรติในพื้นที่นะซึ่งท่านผู้มีเกียรตินั้นก็ยังเดินทางมาด้วยช่วงนี้ต้องขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์เจ้าพลพันพิมพ์ท่านกำนันตำบลเมืองได้แนะนำครับท่านครับขอในการที่จะแนะนำแขกผู้มีเกียรตินะครับในส่วนของพื้นที่จังหวัดเลยของเราที่ท่านได้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำเลยท่านแรกคือท่านพรศักดิ์จิรนัยนะครับอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านประธานในพิธีของเรานั่นเองนะครับท่านพลตำรวจตรีศักดาวงศ์สุริยานนท์ครับอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับพันตำรวจเอกยุทธวัฒน์โชคชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับก็จะมีทางท่านจริยธรสูหูนะครับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดเลยนะครับและท่านแปลงศรีสุนทรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองครับท่านผู้ใหญ่ชูพงศ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่11ตำบลเมืองครับนี่ก็ของพื้นที่เลยนะครับครับผมและพร้อมกันนี้นะครับเราจะมาฟังในเพลงของเพลงดุริยางค์กันนะครับตอนนี้ก็วงดุริยางค์พร้อมด้านขวามือในช่วงของการเปิดการแข่งขันนะฮะตอนนี้ยังไม่เปิดแต่ว่าเรามาฟังเพลงปฐมฤกษ์นะฮะปฐมชัยกันเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับผมวาระโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณปิยบุตรกองกัลยานะครับท่านกรรมการผู้จัดการหรือว่าคุณย้อนนะครับจากบริษัทซินเวล็อกได้กล่าวเรียนรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross 2025 ที่สนามซินเวล็อกไบค์พาร์คจังหวัดเลยครับเรียนเชิญท่านครับ ครับกราบเรียนท่านพรศักดิ์เจรนัยอดีตสมาชิกผู้แทนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลย คุณธงชัยวงศ์สวรรค์นายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ผู้นำองค์กรต่างๆ ตลอดจนทีมแข่งสื่อมวลชน ผู้สนับสนุนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายปิยบุตรกองกัลยาในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงที่ได้กรุณาสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross 2025 สนามหนึ่งในวันนี้รายการ FMSCT Thailand Motocross การแข่งขันรถจักรยานยนต์เป็นหนึ่งชนิดกีฬาที่ขับเคลื่อนประเทศไทยให้เกิดการรับรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงกีฬาและโอกาสในการเป็นอุตสาหกรรมกีฬาสร้างมูลค่าเศรษฐกิจให้กับประเทศและต่อยอดให้เป็นชนิดกีฬาอาชีพได้อย่างยั่งยืนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านปรศักดิ์เชรนัยประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross 2025 สนามหนึ่งขอกราบเรียนเชิญครับ กลับเรียนท่านผู้มีเกียรติคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันนักแข่งจากทุกทีมทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดสื่อมวลชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนและผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับในนามของจังหวัดเลยผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดการแข่งขันรถจักรยานยนต์มอเตอร์ครอสชิงแชมป์ประเทศไทย FMSCT Thailand Motocross 2025 สนามที่ 1 ในวันนี้การแข่งขันมอเตอร์ครอสไม่เพียงแต่เป็นกีฬาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและท้าทายแต่ยังเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนากีฬามอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลจังหวัดเลยมีศักยภาพและความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมกีฬาเอ็กซ์ตรีมและการจัดการแข่งขันในครั้งนี้หนึ่งโอกาสที่สำคัญในการผลักดันให้วงการมอเตอร์สปอร์ตของจังหวัดเลยให้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงนอกจากนี้จังหวัดเลยยังเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวสูงเรามีธรรมชาติที่สวยงามอากาศที่บริสุทธิ์และเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นการจัดการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เข้ามาสู่พื้นที่จังหวัดเลยซึ่งจะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ธุรกิจในท้องถิ่นและเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งกับผมขอขอบคุณคุณณรงค์ทองกัลยาประธานจัดการแข่งขันสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย FMSCT และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันครั้งนี้ให้เกิดขึ้นขอชื่นชมและให้กำลังใจนักแข่งทุกท่านที่มุ่งมั่นทุ่มเทในการแข่งขันและขอให้ทุกท่านแข่งขันกันด้วยน้ำใจนักกีฬาปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัยและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในสุดท้ายนี้ขออวยพรให้การแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross 2025 สนามที่ 1 ในวันนี้ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จและเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของจังหวัดเลยต่อไปขอขอบคุณมากครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านพรศักดิ์เจรนัยนะครับ
ท่านอดีตต้องบอกว่าท่านอดีตพ่อเมืองนะของจังหวัดเลยนะหรือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนั่นเองนะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงในส่วนของนักแข่งทีมแข่งของเรา แล้วก็ในส่วนของท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับวันโอกาสนี้นะครับในฐานะผู้จัดการแข่งขันของเรากับ FMSCD Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับวันนี้งานยิ่งใหญ่มากนะครับยังได้รับเกียรตินะครับโดยคุณสวิตรีวงศ์สวรรค์นะครับท่านเดินทางมาให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับต้องขอเรียนเชิญท่านนะครับได้กล่าวโอวาทกับนักแข่งและก็กล่าวต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมการแข่งขันในหน้าประวัติศาสตร์ของเราครับเรียนเชิญท่านครับ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะดิฉันสตรีสวัสดิ์ค่ะในนามของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย และในฐานะผู้จัดการแข่งขันทั้งทางเรียบและวิบากรวมแล้วทั้งหมด20สนามของประจำปี2225นะคะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้ค่อยได้มาเลยนะคะแต่เที่ยวนี้มีโอกาสดีเนื่องจากป๋าใจแอนนะคะเป็นที่รักของทุกคนและป๋าแสนไม่มีปัญหาค่ะดิฉันไม่เลยติดขัดค่ะไม่ทราบพูดได้ยังก็ต้องขอบคุณป๋าใจแอนนะคะและซ้อแสงเทียนนะคะไม่ดีทั้ง2 อันค่ะและซ้อแสงเทียนนะคะพูด2 อันเลยนะค่ะเจ้าของสนามซิลเวอร์ร็อกพาร์คนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สนามก็ขอสวัสดีอีกสักครั้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านและผู้สนับสนุนของดิฉันนะคะเมนสปอนเซอร์ของดิฉันคืออิเดมิสึและฮอนจักรยานยนต์ฮอนด้านะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์กันมาเยียวยากันมานานมากเลยนะคะและผู้ร่วมสนับสนุนต่างๆนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนเอนจอยกับสิ่งที่จะเห็นในประเดี๋ยวนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะครับต้องขอบพระคุณคุณสวิตรีวงศ์สวรรค์ครับท่านผู้จัดการแข่งขันรายการ FMSCD Thailand Motocross วันโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสวิตรีวงศ์สวรรค์นะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันของเราครับมอบให้กับท่านพรศักดิ์จิรนัยครับท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับและลำดับต่อไปนะครับให้กับป๋าใจแอนของเรานะครับท่านณรงค์ กองกัลยาครับท่านประธานใหญ่เฮียใจแอนบริษัทใจแอนร็อกกรุ๊ปและบริษัทในเครือครับขอเสียงปรบมือด้วยและอีกท่านครับอาจารย์ พลตำรวจตรีศักดาวงศ์ศิริยานนท์นะครับอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยครับ มอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอเสียงปรบมือตรงนี้ครับนะฮะวันนี้นะฮะท่านประธานของเราได้เดินทางเนื่องจากติดภารกิจเล็กน้อยนะฮะก็ต้องเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะก็ต้องขอรบกวนให้ท่านได้กล่าวนะครับท่านกิติคุณบุตรคุณครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับจังหวัดเลยนะครับได้กล่าวต้อนรับนักแข่งของเราและท่านผู้มีเกียรติด้วยครับ ครับก็เรียนท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยท่านรองผู้บังคับการท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวทททของจังหวัดเลยนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ที่มาจากทางสมาคมแล้วก็ที่สำคัญในตรงนี้ก็คือสนามซิมเบอร์ล็อกใจแอนซิมเบอร์ล็อกนะครับที่เป็นเจ้าของสนามสร้างสรรค์ในกิจกรรมดีๆให้กับพวกเราชาวจังหวัดเลยรวมถึงประเทศไทยของเรานะครับในนามของทางจังหวัดเลยนะครับเรามีความยินดีที่เห็นการสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีว่าการที่จะสร้างเมืองเลยให้เป็นเมืองท่องเที่ยวสุขภาพนั้นคำว่าสปอร์ตทัวริซึมตัวนี้มีความสำคัญซึ่งสิ่งที่เฮียแย่ทำตรงนี้ได้ตอบสนองตัวหนึ่งการพัฒนาจังหวัดเลยนะครับก็ได้เลยต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับกับนักแข่งที่มาร่วมในการแข่งขันในสถานที่ตรงนี้นะครับที่มาจากทั่วประเทศแล้วก็ทราบมาจากต่างประเทศด้วยยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งาม3ฤดูถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาดครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ท่านกิติคุณบุตรคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับพร้อมทั้งขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมให้เกียรติเปิดในพิธีเปิดครั้งนี้นะครับให้ขอเรียนเชิญนะครับได้เข้าที่พักกันก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราไปชมผู้นำรายการแล้วกลับมาในช่วงของรุ่นการแข่งขันในรุ่นแรกนะครับในการแข่งขันครับคู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาพบกันนะฮะแป๊บเดียวฮะ